ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะนึกภาพตามนะว่าภูมิปัญญาการเกษตรยุคโบราณเนี่ยจะเอามาช่วยแก้ปัญหาชวนปวดหัวในยุคปัจจุบันอย่างการปลูกไม้ผลบนระเบียงคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์สูงๆท่ามกลางอากาศร้อนจัดของเมืองไทยได้ยังไงน่าสนใจใช่ไหมล่ะมาลุยกันเลยดีกว่าเริ่มกันที่คำถามแทงใจคนรักต้นไม้ในเมืองกันก่อนเลยโดยเฉพาะคนที่พยายามปลูกมะนาวริมระเบียงเคยเจอกันใช่ไหม อุตส่าห์ดูแลจนต้นมะนาวออกดอกสวยงามติดผลเล็กๆให้พอชื่นใจแต่แป๊บเดียวร่วงลงพื้นหมดเลยคำถามคือสรุปแล้วต้นไม้พวกนี้กำลังเจอกับอะไรกันแน่บนตึกสูงๆพวกนั้นเข้าสู่ส่วนแรกกันก่อนเลยเรื่องของปัญหาพื้นที่จำกัดและความท้าทายบนตึกสูงจากข้อมูลที่เรารวบรวมมาเนี่ยอุปสรรคหลักๆของการปลูกมะนาวบนตึกสูงมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกอย่างแรกเลยคือลมยิ่งอยู่ชั้นสูงหรือตรงมุมตึกนะลมจะกระโชกแรงมากจนพัดดอกกับผลเล็กๆร่วงกระจุยกระจายเลยถัดมาคือเรื่องรากการปลูกในกระถางเล็กๆทำให้ต้นไม้หาอาหารได้จำกัดสุดๆและที่สำคัญมากๆคือแสงแดดถึงมะนาวจะชอบแดดจัดก็เถอะแต่ระเบียงร้อนๆในบ้านเราโดยเฉพาะฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยมันแผดเผาจนความชื้นในดินระเหยไปไวแบบสุดๆเลยล่ะทีนี้พอสภาพแวดล้อมมันเป็นแบบนั้นการรดน้ำที่ไม่สม่ำเสมอก็เลยกลายเป็นสาเหตุการตายยอดฮิต2แบบเลยลองนึกภาพตามนะถ้าเรากลัวต้นไม้แห้งจัดจนกระหน่ำรดน้ำมากเกินไปน้ำก็จะขังแล้วนำไปสู่ภาวะรากเน่าแต่ถ้าตรงกันข้ามปล่อยให้หน้าดินแห้งผากเป็นทะเลทรายแล้วค่อยกลับมารดทีเดียวตุ้มใหญ่ต้นไม้ก็จะช็อกและเครียดจากการขาดน้ำอย่างรุนแรงความชื้นที่แกว่งไปแกว่งมาแบบนี้นี่แหละตัวการสำคัญที่ทำให้ผลมะนาวร่วงหมดต้นเอาละมาดูส่วนที่2กันภูมิปัญญาโบราณหม้อดินเผาอายุ 4,000 ปีทางออกของเรื่องนี้เชื่อไหมว่ามันคือสิ่งง่ายๆอย่างหม้อดินเผาแบบไม่เคลือบหรือที่เรียกกันว่าโอล่านี่ไม่ใช่เทรนด์ใหม่เลยนะระบบนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากมีการค้นพบว่าเริ่มต้นใช้กันตั้งแต่กว่า 4,000 ปีก่อนในแอฟริกาเหนือแถมยังมีบันทึกในตำราเกษตรจีนอายุ 2,000 ปีด้วยซ้ำเรียกว่าเป็นความเรียบง่ายที่อยู่เหนือการเวลาจริงๆลองดูตัวเลขจากงานวิจัยในประเทศแซมเบียสิมันแสดงให้เห็นความแตกต่างแบบคนละเรื่องเลยนะถ้าเราใช้บัวรดน้ำแบบดั้งเดิมบนผิวดินเราต้องใช้น้ำถึง650มิลลิลิตรทุกๆ4วันแต่พอลองเปลี่ยนมาใช้หม้อโอล่าฝังดินดูใช้น้ำแค่195มิลลิลิตรแถมยังอยู่ได้ยาวๆถึง7วันต่อการเติมน้ำแค่ครั้งเดียวตัวเลข 70% วันนี้คือปริมาณน้ำมหาศาลที่ระบบนี้ช่วยเราประหยัดได้นะและไม่ใช่แค่ลดการใช้น้ำลงอย่างเดียวนะแต่เขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันช่วยเพิ่มผลผลิตได้พุ่งปรี๊ดถึง 58% สำหรับพืชบางชนิดอย่างข้าวโพดด้วยนี่สิถึงจะเรียกว่าใช้ทรัพยากรน้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์กลับมาเยอะขึ้นแบบสุดๆไปเลยขยับมาดูส่วนที่3กันบ้างกลไกการทำงานและหลักการทางฟิสิกส์ของมันหัวใจสำคัญของเรื่องนี้คือกลไกที่เรียกว่าแรงดึงความชื้นลองนึกภาพกระดาษทิชชู่ที่ค่อยๆซับน้ำนะคล้ายๆกันเลยพอเราเอาหม้อดินเผาแบบไม่เคลือบไปฝังดินแล้วเติมน้ำลงไปรูพรุนเล็กๆของดินเผาจะยอมให้น้ำค่อยๆซึมออกไปมันทำงานแบบออโต้เลยนะคือถ้าดินรอบๆเริ่มแห้งปุ๊บน้ำก็จะถูกดึงให้ซึมออกไปแต่พอดินชุ่มชื้นพอแล้วน้ำก็จะหยุดซึมทันทีเป็นสมาร์ทเซ็นเซอร์ธรรมชาติที่ตอบสนองแบบเป๊ะเวอร์การดึงความชื้นลงไปอยู่ใต้ดินแบบนี้สร้างประโยชน์มหาศาลเลยอย่างแรกรากต้นไม้จะชอนชัยอย่างลึกลงไปหาน้ำทำให้รากแข็งแรงและสู้ความแล้งได้ดีขึ้นเยอะในขณะเดียวกันผิวดินด้านบนจะแห้งทำให้พวกวัชพืชงอกยากแถมยังช่วยลดการระเหยของน้ำจากแดดเปรี้ยงๆได้แบบชะงัดนักเชียวและที่เจ๋งสุดคือระบบนี้ทำงานได้ตลอด24ชั่วโมงโดยไม่ต้องง้อปลั๊กไฟหมดปัญหาระบบรดน้ำอัตโนมัติพังหรือเซ็นเซอร์ขึ้นสนิมไปได้เลยมาถึงไฮไลท์ในส่วนที่4กันแล้ววิธีประดิษฐ์ใช้เองแบบง่ายๆแถมต้นทุนต่ำสุดๆเราสามารถจำลองแหล่งเก็บน้ำใต้ดินแบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะแค่ใช้กระถางดินเผาแบบไม่เคลือบ2ใบมาประกบกันเป็นวิธีที่ประหยัดเงินในกระเป๋ามากๆลองแวะไปตามร้านขายต้นไม้สิกระถางดินเผาบ้านเราใบละไม่กี่สิบบาทหรืออย่างแพงก็หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองสำหรับขั้นตอนการทำเนี่ยเริ่มแรกสุดต้องเอากระถางมาทดสอบความพรุนก่อนลองใส่น้ำทิ้งไว้สัก1-2 ชั่วโมงแล้วเอามือแตะด้านนอกดูว่ามีความชื้นซึมออกมาไหมถ้าเป็นกระถางเคลือบเงาน้ำจะไม่ซึมเลยนะแบบนั้นใช้ไม่ได้เด็ดขาด
พอได้กระถางที่ใช่ปุ๊บก็จัดการอุดรูระบายน้ำที่ก้นกระถางใบหนึ่งให้สนิทเลยเพื่อกันไม่ให้น้ำรั่วไหลออกไปรวดเดียวหมดจุดนี้สำคัญมากนะต้องใช้ซิลิโคนกันน้ำเกรดทนทานสำหรับงานภายนอกบีบให้รอบขอบกระถางไปเลยเพื่อสร้างรอยต่อที่กันน้ำได้แบบ100%ก่อนที่จะเอากระถางอีกใบมาคว่ำประกบลงไปพอกาวแห้งสนิทดีแล้วเราก็จะได้กระถางรูปทรงแคปซูลสำหรับเก็บน้ำเรียบร้อยเวลาจะเอาไปใช้งานก็แค่ฝังลงไปในกระถางต้นไม้แต่จำไว้นะต้องเว้นช่วงปากกระถางด้านบนให้โผล่พ้นดินขึ้นมาสัก 1-2 นิ้วเพื่อการไม่ให้เศษดินหรือใบไม้แห้งร่วงลงไปอุดตันเวลาเรากลบดินนั่นเองและส่วนสุดท้ายส่วนที่ 5เคล็ดลับการปลูกมะนาวให้ลูกดกในพื้นที่จำกัดโครงสร้างพื้นฐานเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยต้นมะนาวต้องการสเปซให้รากได้เดินคล่องๆเพราะงั้นควรใช้กระถางที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางอย่างน้อย15 นิ้วขึ้นไปนะแล้วต้องหาทำเลที่แดดส่องถึงอย่างน้อยครึ่งวันด้วยและจุดชี้ชะตาอย่างที่บอกไปตอนแรกต้องหามุมบังลมหรือทำฉากกั้นโปร่งๆเพื่อช่วยลดแรงปะทะไม่ให้ลมพัดจนดอกร่วงหมดอีกเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโครงสร้างดินในเมื่อเรามีหม้อดินเผาคอยจ่ายความชื้นใต้ดินแบบชิวๆแล้วดินรอบๆก็ต้องโปร่งและระบายน้ำได้ดีด้วยสูตรผสมดินง่ายๆที่หาของได้ทั่วเมืองไทยเลยก็คือเอากาบมะพร้าวสับกับปุ๋ยคอกมาผสมกับดินปลูกเพื่อให้รากแข็งแรงและดูดซับความชื้นกับสารอาหารได้อย่างเต็มที่สำหรับการดูแลในระยะยาวพอต้นเริ่มโตการตัดแต่งกิ่งคือไฟบังคับเลยนะอย่าปล่อยให้พุ่มทึบเกินไปเด็ดขาดการตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกจะช่วยให้แสงแดดส่องทะลุถึงอากาศถ่ายเทสะดวกและช่วยให้ต้นไม้เอาพลังงานไปโฟกัสที่การเลี้ยงดอกและผลแถมยังควรเติมปุ๋ยสูตร15-15-15สักครึ่งกำมือเดือนละ 2-3 ครั้งเพื่อบำรุงให้มะนาวออกผลได้อย่างสมบูรณ์แบบมาถึงตรงนี้คงจะเห็นภาพชัดเจนแล้วนะว่าธรรมชาติและภูมิปัญญาดั้งเดิมยังคงเป็นคำตอบที่ทรงพลังและเวิร์กสุดๆแม้ในโลกคอนกรีตทุกวันนี้การเอาแค่กระถางดินเผาธรรมดามาแก้ปัญหาระดับสากลอย่างการใช้น้ำอย่างฉลาดและยั่งยืนเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ที่เจ๋งมากเลยนะแล้วถ้าภูมิปัญญาอายุ 4,000 ปีนี้ยังฉลาดล้ำกว่าเทคโนโลยีการรดน้ำแพงๆสมัยใหม่ได้คำถามคือธรรมชาติยังมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่อีกบ้างที่เราจะสอนวิถีชีวิตคนเมืองอย่างพวกเราหวังว่าการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้จะช่วยจุดประกายให้ทุกคนอยากลุกขึ้นมาสร้างพื้นที่สีเขียวในแบบของตัวเองกันนะ